วัสดีครับวันนี้เราจะมาอันบ็อกเครื่องทำกาแฟมินิเอสเพรสโซ่จะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องนี้ชื่อยี่ห้อนะครับชื่อ Beans Up นะครับ Beans Up ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็มีกล่องชั้นในนะครับแล้วก็นี่ครับมีถุงมีถุงให้เพราะว่าเครื่องทำกาแฟตัวนี้มันเป็นเครื่องทำกาแฟแบบพกพาเป็นมินิเอสเพรสโซ่แบบกินที่ไหนก็ได้นะครับเพียงเรามีกาแฟนี่ฮะข้างในก็จะแบบนี้นี่นะครับสิ่งที่ได้มาคือตัวนี้ครับไม่ใช่เปิดดูเลยครับมีฝาบนที่กัดแล้วก็เนี่ยข้างล่างนี่ข้างล่างเปิดมาอันนี้น่าจะเป็นตัวแก้วนะครับตัวกรองตัวด้านในนะน่าจะเป็นอุปกรณ์การกรองเหมือนกันตรงนี้น่าจะเป็นตัวปั๊มสำหรับปั๊มโอเคลองใส่กาแฟเลยใส่ตวงไปในนี้ก่อนนะครับตัวกรองด้านในมันจะมีตัวเล็กนะแล้วก็ใส่ไปนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยตัวที่ตัดในกดไปหน่อยนึงปาเซมันออกนิดนึงนะครับแล้วเอาตัวเนี้ยวางไปในนี้โทษทีวางตัวนี้มันจะดังแกลกพอดีเลยนี่มันจะพอดีเป๊ะเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยครอบลงไปเลยนะครับหมุนให้แน่นน้ำร้อนก็จะใส่ตัวถ้วยมันนะฮะมันจะมีขีดในระดับของน้ำร้อนติ้งแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปเท่าที่ปริมาณเท่าขีดที่เขาบอกนะฮะโอ้ควันขโมงป๊าบนะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาไอ้นี่ฮะไอ้กระบอกที่เราประกอบกาแฟไปแล้วหมุนเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับได้ครับปึ๊บเห็นไหมครับส่วนไอ้ตัวที่เป็นครอบที่ปิดมาเนี่ยมันก็จะเป็นถ้วยให้ด้วยได้ด้วยนะครับแล้วก็ปั๊มใส่ถ้วยเลยมันจะออกเป็นครีมมี่นะครับมันก็จะพอดีถ้วยหนึ่งพอดีครับโอเคเนี่ยแค่นี้ครับด้วยเครื่องนี้กับเครื่องบดกาแฟหรือกาแฟที่บดแล้วเราจะได้กินกาแฟรสชาติดีแบบไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่อง5-6 หมื่นหรือเป็นแสนๆนะฮะผมลองชิมดูอร่อยไหมก็ดีปันลองโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองรีวิวเมล็ดกาแฟมีเครื่องบดอีกตัวหนึ่งมานะครับติดตามชมคลิปหน้าครับ